สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มสระบุรีนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับนกกระทานะครับนี่ครับหลังจากที่ผมได้ทำกรงใหม่แล้วนะครับเราจะมาเริ่มกันที่กรงก่อนเลยนะครับเพื่อนๆก็คือกรงนกกระทานะครับก็เป็น5ชั้นครับชั้นละ100ตัวนะครับก็คือ5ชั้นก็500นะครับก็คือเป็นใส่นกได้ประมาณ500ตัวนะครับต่อกรงหนึ่งนะครับ100ตัวนี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับจากปกตินะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นคลิปก่อนๆก็คือ2แถวนี้นะครับเพื่อนมันจะได้ใส่นกได้อยู่ประมาณ500เองครับประมาณ500 ถึง 600ตัวเองนะครับ2แถวนี้ก็คือจัดระเบียบใหม่เลยนะครับก็คือนี่ครับแถวนี้นะครับก็คือใส่นกได้ 1,000 ตัวนะครับที่เพื่อนๆเห็นก็คือใส่นกกระทาได้ 1,000 ตัวต่อแถวนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่เชื้อนะครับนี่ครับกรง2กรงที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นกรงไข่เชื้อนะครับก็กรงนี้ก็คือนกใกล้ปลดแล้วครับก็คือผมจะไม่รวมกันแล้วผมก็จะแยกไว้อีกก็คือเอาอันนี้มาไว้นะครับประมาณ60ตัวนะครับ2กรงนี้ใส่นกได้60ตัวชั้นละ30ครับแต่ไม่น่าถึงแล้วนะครับก็มีตายบ้างสูญเสียบ้างนะครับก็พาเพื่อนๆมาชมกันด้วยนะครับนี่ก็คือมันจัดการง่ายดีครับนี่ครับกรงนกกระทานะครับ5ชั้นนะครับถ้าใส่100กรงหนึ่งนี่ใส่120ตัวก็ยังได้เลยครับเพื่อนๆก็แล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะครับแต่ของผมกรงล่างนะครับผมลองใส่120ตัวนะครับเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นก็คือ120ตัวครับใส่นกได้แต่ก็คือเรื่องอาหารจะไม่พอกันกินนะครับเพราะว่าต้องให้เพิ่มอีกสักประมาณตอนเที่ยงนะครับหรือช่วงบ่ายๆเขาจะกินตอนเช้าก่อนไปทำงานผมก็จะใส่ให้เต็มรางเลยครับนี่ก็คือผิดพลาดก็คือรางนะครับมันเล็กไปนี่ครับแต่ก็โอเคอยู่ครับนี่ผมลอง120นะครับชั้นล่างนะครับแต่ส่วนชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5นี้ก็คือจะใส่นกกรงละ100ตัวนะครับก็กำลังไม่แออัดนะครับก็คือเหลือด้วยพอดีเลยครับส่วนไข่ก็เพิ่งเก็บไปนะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับไข่นกกระทาส่วนที่แถวจังหวัดสระบุรีนะครับช่วงนี้อากาศจะร้อนมากครับช่วงกลางวันเนี่ยครับไข่ก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับไข่ไม่สมบูรณ์นะครับก็ไม่ได้ให้วิตามินหรืออะไรเลยนะครับก็ให้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างเป็นบางครั้งนะครับอันนี้ก็คือไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้อย่างนี้ก็แตกง่ายครับก็ไม่ผ่านนะครับถ้าไปส่งเขาอย่างนี้ก็เล็กไปมันก็มีปะปนกันไปนะครับก็คือช่วงกลางวันนะครับเพื่อนๆปัญหาก็คือจะร้อนก็คือผมได้แก้ปัญหาก็คือลองติดตั้งนะครับนี่ครับเครื่องพ่นหมอกนะครับอันนี้ก็คือละอองนะครับที่เห็นที่เพื่อนๆเห็นก็คือพัดลมอันนี้ก็คือผมจะเปิดไว้เลยครับก็คือช่วงกลางวันนะครับผมจะตั้งเวลานะครับแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปชมอีกทีนึงก็คือแถวบนหลังคานะครับผมจะตั้งไว้นะครับนี่ครับก็คือเครื่องพ่นละอองนะครับก็คือดับร้อนนะครับเป็นละอองฝอยนะครับก็จะติดตั้งฝั่งนู้นนะครับข้างหลัง1หัวแล้วก็ตรงนี้1หัวครับแล้วก็ตรงนี้อีก1หัวนะครับนี่ที่เพื่อนๆเห็นก็คือนี้แล้วก็ตรงนี้ส่วนโซนกลางแล้วก็ผมจะใส่ประมาณ3หัวนะครับโซนกลางมันจะไม่ค่อยชัดครับนี่ครับแล้วก็ส่วนทางริมนู้นครับผมยังไม่ได้เอาผ้าใบออกเลยก็จะติดตั้งครับนี้1หัว
แล้วก็ฝั่งทางนู้นอีก1 หัวนะครับบริเวณข้างในภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับเข้ามาก็คือการจัดการนี่ก็คือสะดวกกว่าเดิมครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมข้างหลังกันนี่ก็เพิ่งเก็บมูลนกไปนะครับเพิ่งเก็บขี้นกไปนี่การจัดการก็ง่ายขึ้นนะครับนี่ส่วนระบบน้ำก็จะเป็นเนี่ยให้อัตโนมัตินะครับครั้งแรกผมใส่ถัง18 ลิตรนะครับไว้ตรงนี้ประเด็นก็คือว่า2 ถังเลยนะครับเพื่อนๆมันไม่พอนะครับนก500 ตัวก็คือวันนึงนี่นกกินเกือบหมดเลยนะครับ2 ถัง18 ลิตร2 ถังนี่แทบจะไม่พอเลยครับผมก็ได้แก้ปัญหาคือเดินระบบน้ำใหม่ครับนี่ครับจะเป็นถัง200 ลิตรนะครับที่ตั้งอยู่ฝั่งทางนู้นที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็เลาะมาเลยผมไม่มีที่ไว้ผมก็ย้ายมาไว้ทางนี้ก็คือตัดปัญหาก็คือน้ำนะครับก็คือใส่ถัง200 ลิตรเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆส่วนข้างหลังก็จะเป็นก็คือการจัดการง่ายกว่าครับเก็บขี้ก็หรือเก็บมูลนกก็สะดวกกว่านะครับก็คือโกยออกมาเลยครับพื้นที่ฝั่งทางนี้ก็จะว่างกว่าเดิมนะครับจากที่เห็นก็คือมันแคบก็คือจัดการใหม่นะครับที่เห็นก็คือฝั่งทางนี้ก็คือยังไม่ได้ลงนกนะครับผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกนะครับก็คือวันพรุ่งนี้ผมจะไปรับนกมาใหม่อันนี้ผมก็จะไปซื้อนกมาใหม่นะครับก็คือเพิ่มให้เขาเพิ่มผลผลิตอีกทีนึงนะครับจากปกติอันนี้500ผมก็จะเพิ่มมาอีก500ให้ได้เป็น1,000 ตัวนะครับก็คือการจัดการง่ายมันก็สะดวกนะครับมันก็คือว่ามันจะไม่ยุ่งยากครับเราก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายเลยอย่างผมทำงานประจำนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาเลิกงานมาก็5 โมงเกือบ6 โมงแล้วครับมาถึงกว่าจะจัดการแบบระบบเก่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับก็มาเปลี่ยนเป็นระบบใหม่เลยครับให้มันจัดการอย่างโกยขี้ก็คือโกยฝั่งนี้ฝั่งเดียวไปเลยครับ500 ตัวก็จัดการง่ายดีเป็นแนวทางให้เพื่อนๆชมกันครับก็คือเผื่อหากเพื่อนๆสนใจก็ลองศึกษาได้นะครับนี่ระบบน้ำอัตโนมัติการจัดการก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับก็พื้นที่เก็บมูลนกหรือขี้นกก็กว้างขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็คือภายข้างหน้าครับฝั่งนี้ก็กว้างขึ้นอนาคตจะเพิ่มอีกนะครับก็รอดูก่อนครับว่าเพิ่มอีก500 ตัวแล้วมันจะเวิร์กหรือเปล่านี่ก็คิดไว้ว่ากะจะเพิ่มอีก5 กรงนะครับฝั่งทางนู้นนะครับไข่เชื้อผมก็จะขยับออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือแถวนี้มันก็น่าจะใส่ได้อีกประมาณ5 กรงแล้วก็อีก5 กรงก็น่าจะเป็นฝั่งนี้1,000 ตัวฝั่งนี้1,000 ตัวครับก็รออนาคตอาจไม่แน่นะครับส่วนอาหารก็ให้เหมือนเดิมนะครับอาหารบีทาโก 108M นะครับโอ้โหที่ผมใช้มาที่ผมรับมาคือลูกก็400ครับของสระบุรีนะครับผมได้มาลูกก็400คนของเพื่อนๆนี่จังหวัดอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับนี่ของผมซื้อลูกก็400ครับถ้าผมซื้อข้างนอกนี่อาจจะประมาณ430ต่อลูกนะครับที่ผมเคยซื้อเมื่อก่อนนี้ไปเจออีกร้านหนึ่งมาก็คือว่าเขาขายส่งของวิทาโกครับผมได้มาลูกละ400ก็คือ2 วันลูกที่ผมให้นะครับอาหารก็ถ้าเพิ่มนกอีกพวกนี้ก็อีกชุดหนึ่ง500ก็น่าจะเป็นตกวันละลูกแล้วครับเพราะว่านก 1,000 ตัวก็กินอาหารประมาณ1 ลูกอาจจะเป็นลูกกว่าๆครับเพราะว่านกฝั่งนี้มันก็ยังมีด้วยครับมีประมาณ200 กว่าตัวครับรวมทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียด้วยนี่ครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโล่งเลยครับอันนี้ก็คือก่อนหน้านั้นก็จะเป็นไข่เชื้อกรงไข่เชื้อครับผมก็ย้ายมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะโล่งนะครับนี่ครับถังที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นถัง200 ลิตรนี่ครับที่ผมเห็นนี้ก็คือน้ำมันหยดนะครับผมสลับกันครับเอาหัวลงล่างนะครับก็คือฝาเขาไม่แน่นผมก็จะเปลี่ยนใหม่นี่ส่วนอันนี้ผมก็
ทางแรกก็จะซื้อถังขาวนะครับ แล้วก็เจาะรูก็พอดีก็ซื้อถังก็เปลืองงบประมาณอีกผมก็เลยเจาะเอาเลยครับ เป็นที่วัดระดับน้ำครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้ มันก็จัดการเรื่องระบบน้ำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปเติมบ่อยเราก็จะเห็นอันนี้ด้วยครับส่วนตรงนี้ก็จะรกๆหน่อยครับเพราะว่ามันยังไม่ค่อยเข้าที่ลงตัวสักเท่าไหร่เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมระบบน้ำกันบ้างครับระบบน้ำนี่ครับก็คือนี่ครับสายนี้ก็จะโยงมาเพื่อนๆเห็นนะครับมันก็มาลงนี่ครับก็คือเป็นปั๊มอ่ะอันนี้ครับปั๊มนี้ก็คือจะดูดน้ำครับจากในถังนี้ครับขึ้นไปบริเวณพ่นนะครับก็คือมีไทม์เมอร์คือตัวตั้งเวลานะครับนี่ให้เพื่อนดูก่อนอันนี้คือตัวตั้งเวลานะครับนี่คือตอนนี้ทุ่ม49นะครับทุ่ม50แล้วครับก็โหมดนะครับก็จะเป็นนี่ครับเวลาเริ่มทำงานนะครับก็จะมี11โมงครับอันนี้ก็คือโหมดแรกมันมี16โหมดนะครับที่เราจะตั้งค่านี่ครับเริ่มทำงานนะครับออนที่เที่ยง3 นาทีนี่ครับแล้วก็มาออฟการทำงานอยู่ที่เที่ยง8 นาทีต่อไปก็เที่ยง30ไปถึงเที่ยง40ก็ตัดแล้วครับก็จะให้ทำทุกทำงาน10 นาทีนะครับแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งจะทำงาน2 ครั้งครับอันนี้บ่ายโมงเริ่มออฟตอนบ่ายโมง10แล้วก็บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง45บ่าย2บ่าย2:15บ่าย3โมง10 3โมงครึ่งบ่าย3โมงครึ่งหยุดที่3โมง40แล้วก็อันนี้ก็คือโหมดที่8แล้วนะครับนี่เริ่มทำงาน4โมงถึง4โมง10โหมดที่9 4โมงครึ่งถึง4โมง40โหมด10ก็คือ10อันนี้ก็คือผมตั้งข้ามไปผมก็มาตั้งย้อนหลังใหม่ได้นะครับนี่ก็คือ4โมงครึ่งถึง4โมง40โหมด11บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายโมง18ก็คือก่อนหน้านั้นผมไม่ได้ตั้งผมก็มาตั้งย้อนหลังใหม่ได้นะครับเพราะมันจะรันไปนี่ครับโหมด12 13 14 15อันนี้ครับก็คือการทำงานก็คือเริ่มตั้งแต่5โมงครึ่งไม่ใช่นะเมื่อกี้ก็คือหยุดการทำงาน5โมงครึ่งก็ถึงมาโหมดแรกใหม่ส่วนการทำงานผมจะตั้งทุกวันเลยครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์ทำช่วง11โมงนะครับประมาณ11น้ำก็จะดูดนี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมาเติมในถังนี้แล้วก็ดูดไปเดี๋ยววันหยุดนะครับผมจะมาหากมีเวลาผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดพอดีแบตผมมันจะหมดนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยก็ข้างภายในก็จะสะดวกกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือกรงไก่ดำผมได้ออกไปแล้วแยกออกไปแล้วส่วนตู้ฟักนี่ครับตู้ฟักตู้ใหญ่ผมเริ่มทำงานแล้วนะครับฟักนกกระทาไข่เชื้อของผมเองนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆหากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกนะครับใกล้ออกแล้วครับก็คือชุดนี้ก็นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องให้ความชื้นนะครับดูดจากถังนี้เข้าไปนี่ครับตู้นี้ก็คือจะออกมาก่อนเขาแล้วครับเพราะว่า3ชั้นเต็มหมดแล้วครับหากออกไว้ถ้าหากลูกนกออกผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับประมาณ200ถึง300ฟองได้ประมาณนะครับผมก็ไม่ค่อยจดไว้ครับแต่อยู่ในโน้ตภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับมีไอเดียหรืออะไรก็ลองไปปรับใช้ได้นะครับมันก็เพื่อความสะดวกของเรานะครับ
ก็คือมันจัดการง่ายดีนะครับ แบบนี้แนะนำเลยครับกรงหนึ่งใส่ได้100 ตัวเลยครับแต่อย่างนี้ก็คือที่ผมใช้อย่างเก่านี่จัดการยากหน่อยแต่อันนี้คือทำเองครับอันนี้ผมก็กว่าจะทำได้นี่เยอะมากเลยนานเลยครับอันนี้ก็จะใส่ได้ประมาณ30ชั้นละ30กว่าตัวนี่ไข่เชื้อก็นี่ครับวันนี้ไข่เชื้อผมก็ได้เก็บมาไว้นี่ครับนี่ครับไข่เชื้อก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้าฟักแล้วครับไข่เชื้อนี่ครับรับประกันนะครับผักเพื่อนๆฟักแล้วก็คือเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือรับประกันเชื้อครับของผมก็ฟักเองด้วยครับลองเองครับนี่คือไข่เชื้อสำหรับวันนี้อาจจะสะสมไว้ที่เล็กที่น้อยนะครับหากเพื่อนๆสนใจไข่เชื้อจากดีชาฟาร์มก็สั่งได้นะครับโอเคครับก็วันนี้สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็จะมาแค่รีวิวให้ดูนะครับนี่กรงนกกระทาใหม่นะครับครับหากเพื่อนๆฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามให้เดชาฟาร์มสระบุรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ